พยากรณ์อากาศ7วันข้างหน้าวันที่5ถึงวันที่11กรกฎาคม64จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมไมนี่ชาแนลครับคลิปนี้เรามาดูพยากรณ์อากาศ7วันข้างหน้าตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่11กรกฎาคม64นะครับประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาท่านผู้ชมก็มีการคาดหมายลักษณะอากาศใน7วันข้างหน้าตั้งแต่5ถึง11กรกฎาคม64นะครับระมัดระวังขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและลมกันโชกแรงมาด้วยครับผมมีสายด่วนของกรมอุตุด้วยนะครับ1182นะครับผมเรามาดูกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองนะครับ40-60% ของพื้นที่นะครับแล้วก็ช่วงปลายสัปดาห์ก็จะมีอุณหภูมิลดลงนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่38องศาต่ำสุด25องศานะครับแล้วก็ฝนก็อยู่ประมาณ 30-60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผมส่วนวันที่6ถึงวันที่8นั้นมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางแห่งได้9-11นั้นมีฝนตกหนักบางแห่งได้ครับภาคกลางนะครับ5-7 กรกฎาคมนะครับมีฝนฟ้าคะนอง20-40% ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งครับผมส่วนวันที่8-11 กรกฎาคมนั้นนะครับก็มีฝนฟ้าคะนอง40-60% ของพื้นที่นะครับฝนตกหนักบางแห่งท่านผู้ชมส่วนภาคตะวันออกนะครับ6-7นะฮะอุณหภูมิสูงสุด37ต่ำสุด26นะครับมีฝนฟ้าคะนอง40-60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งนะครับพอวันที่8ถึงวันที่11นะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40-70% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งช่วงปลายสัปดาห์นะครับก็จะมีฝนตกหนักมากขึ้นนะครับช่วงวันที่8ถึง11เนาะทุกภาคก็จะมีฝนตกหนักมากขึ้นนะครับผมอุณหภูมิก็จะลดลงนะเพราะว่ามีฝนตกหนักมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวเผยแพร่จากกรมอุตุเนาะวันที่5กรกฎาคมเวลา 15:30 นาทีครับโอเคท่านผู้ชมเรามาดูภาคเหนือกันบ้างนะครับ5-6 กรกฎาคมภาคเหนืออุณหภูมิสูงสุด39ต่ำสุด23องศาเซลเซียสครับมีฝนฟ้าคะนอง10-20% ของพื้นที่ฝนน้อยหน่อยนะครับช่วง5-6แต่พอวันที่7ถึงวันที่11นะครับมีฝนมากขึ้นนะครับสำหรับภาคเหนือตอนบนเนาะแล้วก็ตอนล่างเลยเนาะ40-60% ของพื้นที่มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับสำหรับภาคเหนือนะครับผมอุณหภูมิก็ลดลงเนาะเพราะว่ามีฝนตกหนักมากขึ้นนะครับช่วงวันที่7ถึง11เนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องทางภาคเหนือนะครับ7ถึง11 กรกฎาคมมีฝนตกหนักมากขึ้นครับฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับผมมาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ6-9นะครับอุณหภูมิสูงสุด37ต่ำสุด24องศาเซลเซียสครับฝนฟ้าคะนอง40-60% ของพื้นที่ฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางแห่งครับพอวันที่10-11นะครับก็มีฝนฟ้าคะนอง20-30% ของพื้นที่อันนี้ฝนลดลงปลายสัปดาห์นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับอันนี้ครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับผมอุณหภูมิสูงสุด36นะครับต่ำสุด22องศาเซลเซียสนะครับ5-7 กรกฎาคมฝนฟ้าคะนอง40-60% ของพื้นที่ครับฝนตกหนักบางแห่งนะครับผู้ชมแล้วก็8-11 กรกฎาคมฝนฟ้าคะนอง60-70% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับผมแล้วก็มีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับในวันที่5ถึงวันที่7 กรกฎาคมเนาะบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2 เมตรพอวันที่8ถึงวันที่11นะครับกรกฎาคมคลื่นสูงประมาณ2 เมตรครับบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากถึง2 เมตรได้ครับผมช่วงปลายสัปดาห์เนาะฝนก็จะมากขึ้นแล้วก็มีคลื่นสูงมากขึ้นด้วยนะครับผมเรามาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับนี่นะครับผมภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุด36ต่ำสุด23องศาเซลเซียสครับ5-7 กรกฎาคมมีฝนฟ้าคะนอง30-40% ของพื้นที่8-11 กรกฎาคมฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ40-60% ของพื้นที่ครับฝนตกหนักบางแห่งท่านผู้ชมส่วนคลื่นนะครับคลื่นทะเลนะครับคลื่นสูงประมาณ1 เมตรเนาะบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรได้ครับโอเคท่านผู้ชมเราพลาดตรงนี้ไปเนาะก็คือคลื่นทะเลของภาคตะวันออกนะครับสักครู่นะฮะภาคตะวันออกนะครับก็มีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรเนาะแล้วก็ช่วงปลายสัปดาห์นะครับ8-11ก็จะมีคลื่นสูงประมาณ2 เมตรได้บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะแรงหน่อยนะครับประมาณ2 เมตรหรือมากกว่านะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็เรียบร้อยเนาะครบทุกภาคของประเทศไทยแล้วนะครับสรุปก็คือ7 วันข้างหน้านี้นะครับจะมีฝนมากขึ้นเนาะสำหรับประเทศไทยทุกภาคเลยนะครับผมส่วนภาคเหนือนั้นนะครับก็จะมีฝนช่วงปลายสัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับผมภาคเหนือนี่นะภาคเหนือก็จะมากขึ้นส่วนภาคอีสานลดลงเนาะในช่วงปลายสัปดาห์นะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรดาร์ฝนยังไงเรามาดูกันอีกทีนะสำหรับเรดาร์ฝนนะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับก็พยากรณ์อากาศ7 วันข้างหน้าฝนมากขึ้นนะครับ5-11 กรกฎาคม64ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับจาก Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ต้องขอบคุณแหล่งข่าวด้วยนะครับผม
โอเคท่านผู้ชมครับหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับฝนตกมากน้อยอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปเลยครับเพื่อเป็นประโยชน์ว่าภาคของท่านจังหวัดของท่านบ้านของท่านฝนตกมากน้อยขนาดไหนนะครับเพื่ออัปเดตข่าวสารบ้านท่านด้วยเนาะโอเคท่านผู้ชมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมไม่นี่ชแนลครับผมแล้วพบใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ